น้องเพพินนะคะ น้องจะใส่กี่นิ้วก็ได้ ขอให้น้องใส่แล้วมีใครมีข้อสงสัยตรงไหนไหมคะสอบถามได้หรือว่าพี่พูดอะไรที่มันตกหล่นไปหรือถือกล้องอยู่แล้วก็มีกรรมการด้วยนะคะแล้วก็ปิดจับเลยค่ะลูกน้องว่าปิงนางสาวนะคะพร้อมสอนส่งและการสำนักนะคะพี่เลี้ยงที่น้องๆไปถ่ายรูปนะคะขอให้พี่เลี้ยงไปดูแลน้องๆคนถ่ายรูปด้วยนะคะขอให้พี่เลี้ยงไปดูแลน้องๆนะคะตรงจุดถ่ายภาพด้วยนะคะน้องเจนได้หมายเลข12ค่ะพรขจรผลิตน้องฟ้าค่ะจากจังหวัดชลบุรีค่ะน้องปลายฝันได้หมายเลข32ค่ะหมายเลขเดียวกับพี่ที่นั่งเลยนะคะน้องจีนได้หมายเลข25ค่ะเพื่อจัดเก้าอี้ด้านหลังนะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปด้านหลังร่วมกันนะคะน้องๆก็ลูกนิกใช่ไหมคะเราต้องได้ภาพที่สวยที่สุดนะคะแล้วต้องไป